สวัสดีครับมาดูหม้อทอดใหม่จากยี่ห้อซิมพัทนะครับราคาถูกราคาเพียง 1,200 บาทเท่านั้นเองรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่สีขาวนะครับเป็นรุ่นที่มีกระจกด้านหน้านะครับทำให้เรามองเห็นอาหารได้ผมจริงๆมีฟิลิปแอร์ไฟเออร์อยู่แล้วแต่ว่าอยากได้รุ่นนี้มาลองใช้งานเนื่องจากว่าเป็นรุ่นใหม่แล้วก็กำลังไฟแค่ 1,450 วัตต์เองนะครับแล้วก็ขนาดเล็กกว่าเข้าใจว่าน่าจะประหยัดกว่าด้วยแล้วก็อยากเห็นอาหารตอนที่มันสุกนะครับผมก็เลยสั่งตัวนี้มาดูกันว่าจะใช้งานดีหรือเปล่านะครับส่วนประกอบอันดับแรกก็ง่ายมากครับด้านบนตัวนี้เป็นชิ้นส่วนภายในนะครับเป็นตะแกรงด้านล่างนั่นเองเดี๋ยววางทีละส่วนเลยนะครับด้านในมีกล่องเล็กๆตัวนี้มาให้ด้วยนะครับตัวที่อยู่ในกล่องเล็กเป็นของแถมนะครับเข้าใจว่าตัวนี้เป็นกล่องใส่ชาที่เป็นกล่องหมุนปั่นชานั่นเองนะครับนี่นะครับปั่นอะไรก็ได้ซึ่งตัวนี้ก็ตัวนี้ครับของแถมเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับก็โอเคแหละแต่ว่ามันแปลกๆนิดนึงมันต้องดึงนะครับนึกว่าจะเป็นรุ่นใส่ถ่านนะมาดูส่วนประกอบใกล้ๆนะครับตัวนี้จะมีตัวหนังสือตัว S บวกอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็บริเวณด้านในตรงนี้โอ้ใหญ่เหมือนกันนะนึกว่าจะเล็กๆขนาดใหญ่กว่า Philips Airfryer อีกนะครับโอ้ใหญ่มากๆด้านบนว้าวสวยครับตัวนี้เป็นพลาสติกกึ่งกระจกสวยดีนะครับตัวนี้นะแล้วก็สำหรับด้านหลังตรงนี้จะเป็นช่องระบายเข้าใจว่าระบายลมออกตรงนี้นะครับลมตรงนี้ลมร้อนนะแล้วก็สายไฟเป็นสายไฟ10แอมป์นะครับ250โวลต์สายไฟไม่มีกลิ่นใช้ได้นะครับส่วนด้านล่างครับด้านล่างก็จะมีเขียนว่า Sim Plus Air Fryer เป็นโมเดลข้อมูลเมื่อสักครู่นะครับกำลังไฟ 1,450 วัตต์มีมอก.ด้วยโอ้โหลุกตลาดไทยราคาถูกมากนะครับได้มอก.แล้วด้วยเยี่ยมมิน่าล่ะเห็นมีโฆษณาตามคอนโดนะครับบริเวณที่เป็นลิฟต์คอนโดห้องโถงล็อบบี้อะไรพวกนี้มีโฆษณาอยู่นะครับมาดูด้านในบ้างครับด้านในที่เป็นขดลวดทำออกมาได้สวยดีนะครับแต่คิดว่าสุดท้ายมันก็คงเลอะอยู่ดีแหละแต่ก็โดยรวมๆน่าจะเช็ดง่ายนะเท่าที่ดูแล้วพัดลมก็เป็นพัดลมเหล็กอยู่ด้านในนะครับโดยรวมถือว่าผ่านครับไม่ได้ขี้เหร่นะครับราคา1,000 กว่าบาททำได้ยังไงมาดูตรงนี้ก็เป็นถาดครับสามารถใส่อาหารได้ใหญ่พอสมควรเนี่ยมือผมนะใหญ่มากๆเดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูว่าเขาจะทำแล้วเร็วแค่ไหนทำอาหารได้ไวไหมนะครับแล้วก็กินกำลังไฟเท่าไหร่ก่อนใช้งานนะครับก็ใส่ตัวตะแกรงลงไปแบบนี้ซึ่งตะแกรงจะมีพลาสติกอยู่ด้านข้างตรงมุม4ด้านนะครับเขาจะไม่ลงไปลึกนะจะเหมือนกับลอยๆอยู่แบบนี้นะครับเข้าใจว่าตรงเนี้ยน่าจะเอาอาหารมาวางตรงนี้ได้เลยผมขออนุญาตรีวิวด้วยการทอดไส้กรอกแบบนี้อย่างง่ายนะครับมาดูกันกรณีที่เราใส่ยังไม่สุดนะครับตัวหม้อทอดจะยังไม่ทำงานนะครับลองสังเกตดูก็จะประมาณนี้พอเราใส่เข้าไปตอนนี้หม้อทอดเริ่มทำงานแล้วนะครับเราจะเห็นปุ่มเปิดตรงนี้โอ้โหสวยครับจริงๆไม่ใช่สีฟ้านะจะเป็นสีเทาๆนะครับค่อนข้างสวยใช้ได้เลยแล้วก็สำหรับตรงนี้นะครับก็จะมีปุ่มเวลามีฟังก์ชันต่างๆมากมายอ่านคู่มือได้นะครับตรงนี้กดได้นะเช็คที่ตรงนี้จะเป็นอุณหภูมินะครับกดที่ตรงนี้จะเป็นเวลาเลือกโหมดได้แล้วก็ตรงนี้เป็นโหมดอาหารตรงนี้เป็นแต่ละโหมดเลือกนะครับกดตรงนี้กดไม่ได้นะจะเป็นการกดข้างๆตรงนี้เป็นโหมดอาหารนะครับผมจะใช้ความร้อนประมาณนี้เวลาประมาณนี้เวลากดที่ตรงนี้ลดลงเหลือแค่1 นาทีนะครับแล้วก็อาหารคืออะไรอาหารเลือกเป็นไส้กรอกนะครับผมว่าก็น่าจะประมาณเป็นพิซซ่านะครับเขาจะเลือกเวลาให้เนาะก็ไม่เป็นไรครับเราเลือกเวลาเองความร้อนแล้วก็เวลาแค่ประมาณ2 นาทีก็แล้วกันนะครับจริง
คุณสามารถดูวิธีการทำอาหารแยกต่างหากได้นะครับคลิปอื่นมีวิธีทำอาหารเก่งๆเยอะมากเลยผมแค่เอาสินค้ามาแล้วก็ซื้อมาใช้เองมารีวิววิธีการใช้งานคร่าวๆไว้ให้แล้วก็ดูประสิทธิภาพเทียบกับกำลังไฟฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับโอเคมาแล้วครับสังเกตดูนะครับสำหรับการทำงานก็จะประมาณนี้โอ้โหสวยดีนี่แหละครับสวยมากๆเสียงไม่ดังเลยนะครับเสียงเบากว่าฟิลิปเยอะเลยใกล้ๆตรงนี้เริ่มมีลมอุ่นๆออกมาครับตอนนี้เครื่องทำงานอยู่ที่1 นาที16 วินาทีนะครับก็ผ่านไปแล้วมาดูตัววัดไฟของผมใช้ตัวนี้นะ Sonoff S40 นะครับวัดไฟอยู่แล้วก็มาดูในส่วนของกำลังไฟที่ใช้ 1,341 วัตต์นะครับเข้าใจว่าก็ไม่ได้สูงมากถ้าเทียบกับอุปกรณ์ให้ความร้อนเมื่อเทียบกับฟิลิปซึ่ง 2,000 วัตต์นะครับก็น่าจะประหยัดกว่าคราวนี้ก็มาดูเวลาที่ใช้จริงๆแล้วนะครับค่อนข้างเห็นได้ชัดนะครับสวยดีดูอาหารก็จริงๆก็ต้องใส่น้ำมันนิดนึงนะแต่ผมไม่ได้ใส่นะครับตอนนี้ก็เริ่มพองแล้วนะครับเนี่ยอาหารเริ่มจะสุกแล้วนะครับไส้กรอกควรจะมีน้ำมันฉลมนิดหน่อยเพราะว่าเป็นการทอดแต่ผมวางเฉยๆตอนนี้ไส้กรอกเริ่มได้ที่แล้วนะครับเวลาก็เหลือประมาณ16 วิกับกำลังไฟที่คงที่เริ่มแล้วครับกำลังไฟเริ่มลดลงแล้วเหลือประมาณ55 วัตต์ก็น่าจะใกล้ๆเป็นการลดความร้อนแล้วครับสำหรับด้านหลังตรงนี้ก็ค่อนข้างร้อนออกมานะครับบริเวณด้านหลังตรงนี้ก็ร้อนลมร้อนออกมาชัดเจนกลิ่นก็หอมดีตอนนี้ความร้อนหยุดแล้วความร้อนเหลือ55 วัตต์นะครับช้าๆน่าจะเป็นการอุ่นตอนนี้ก็เป็นการทำให้อาหารค่อยๆเริ่มอุ่นไม่ร้อนจัดนะครับยังไม่ได้หยุดทันทีตอนนี้เอ็นแล้วนะครับจบไปแล้วยังมีความร้อนอยู่ผมไม่แน่ใจว่านี่คือโหมดของเขาหรือเปล่านะยังมีความร้อนอยู่เล็กน้อยนะครับเขาจะทำงานอยู่โดยไม่หยุดทันทีนะครับถ้าเกิดคุณต้องการจะปิดเมื่องานเสร็จแล้วเมื่ออาหารสุกแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วก็กดตรงนี้ค้างครับเนี่ยถึงจะหยุดนะเขาจะทำงานอุ่นอาหารที่55 วัตต์ตลอดไปเรื่อยๆนะครับส่วนการวัดไฟก็เหลือ0 วัตต์เรียบร้อยแล้วก็คือหยุดสนิทแล้วนะครับโอ้โหใช้ได้อาหารน่ากินครับทั้งที่ผมไม่ได้ใส่น้ำมันแต่ว่าน้ำมันออกมาจากไส้กรอกนะใช้ได้เลยโดยรวมแล้วก็ชอบครับไม่มีปัญหาแต่ผมได้สินค้าดีเฟกต์มานิดหน่อยนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่ขนส่งหรือเปล่าตรงเนี้ยนะครับเดี๋ยวคงต้องเคลมสินค้าอีกทีหนึ่งมันไม่ได้นะครับขนาดนี้ซิมพลัสต้องได้สินค้าที่ดูดีสมบูรณ์ 100% นะครับตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาน่าจะเคลมได้แต่โดยรวมตรงนี้ผมชอบนะครับมือจับขนาดพอดีมือมากแข็งแรงนะครับแล้วก็มีกระจกให้รวมถึงการกินไฟที่ไม่ได้สูง 2,000 วัตต์นะครับรวมๆสายไฟปลั๊กไฟไม่ร้อนทุกอย่างโอเคหมดนะครับใช้ได้ราคาเพียง 1,200 บาทกับดิจิตอลแล้วก็กระจกด้านหน้าแบบนี้นะครับก็ผมเอาสินค้ามารีวิวให้ชมมาดูว่ากำลังไฟจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็อาหารที่ได้โอเคครับถูกใจรวมๆไม่มีปัญหาครับถูกดีคุ้มค่ากับสิ่งที่ต้องการนะครับก็เอาสินค้าที่คุ้มค่าดีราคาไม่แพงมารีวิวให้ชมนะครับท่านใดมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับอย่างของผมเนี่ยมีรอยตำหนิตรงนี้เกิดจากการขนส่งนะครับผมติดต่อไปทางซิมพัทเรียบร้อยแล้วทางแอดมินเขาบอกว่าเดี๋ยวจะส่งเครื่องใหม่มาเคลมให้เป็นเครื่องเพิ่มเติมนะครับแสดงว่าผมก็จะมี2เครื่องใช้ที่บ้านแต่ว่าเครื่องนึงมีตำหนินะก็ไม่เป็นไรครับตรงนี้ก็น่าจะใช้ได้อยู่แต่แค่มันไม่สวยครับอาจจะเอาไปไว้ในตำแหน่งที่ไม่ต้องเห็นนะครับไม่ต้องโชว์ใครก็น่าจะได้ครับ